สำหรับในหัวข้อต่อไปที่เราต้องการจะพูดถึงนะคะก็คือในส่วนของเรื่องของสีค่ะซึ่งสีเนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะดึงดูดผู้ชมนะคะให้สนใจในงานของเราฉะนั้นเนี่ยปัญหาสำคัญประการหนึ่งนะคะของเรื่องสีนะคะก็คือการเลือกใช้สีค่ะหรือว่าการเลือกใช้คู่สีต่างๆนะคะเพื่อนำมาใช้งานนะคะซึ่งในงานนำเสนอเนี่ยก็พบว่าหลายคนเนี่ยไม่ทราบว่าจะนำสีอะไรมาแมทช์กับสีอะไรนะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยง่ายมากในการเลือกสีนำมาใช้นะคะเพราะว่ามันจะมีเครื่องมือที่สามารถทำให้การเลือกใช้สีนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆนะคะที่มีแพนโทนให้เราสามารถนำไปใช้งานได้นะคะเราก็จะนำเสนอเว็บไซต์หนึ่งนะคะที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นะคะแล้วก็ฟรีสามารถที่จะ create สีได้หลากหลายเฉดมากจะทำให้มีสีสันที่หลากหลายขึ้นนะคะมีความสนุกในการใช้สีมากขึ้นนะคะก็คือเว็บไซต์ก็คือ cooler.co นะคะสำหรับเว็บไซต์นี้นะคะเราสามารถที่จะเลือกสีที่แบบมันอยู่ในแคตตาล็อกเยอะแยะมากมายได้นะคะเราก็เลือกคำว่า explore นะคะอันนี้ก็จะเป็นสีต่างๆนะคะที่มีคนได้เซฟไว้นะคะมีคู่สีเยอะแยะมากมายเลยค่ะสามารถให้เรานำไปใช้ได้นะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราชอบคู่สีไหนนะคะเราก็สามารถที่จะเซฟเก็บไว้ได้ค่ะอันนี้ก็อาจจะต้อง sign up เพื่อล็อกอินเข้านะคะเราก็แค่เซฟเก็บไว้ค่ะแล้วก็ตั้งชื่อนะคะสามารถตั้งชื่อหรือว่าเราอาจจะต้องการเซิร์ชก็ได้ค่ะเซิร์ชเช่นแบบเราอยากได้โทนสีอะไรอย่างเช่นอยากได้พาสเทลก็จะขึ้นเป็นโทนสีพาสเทลนะคะก็กด next ไปเรื่อยๆค่ะให้เราได้เลือกใช้แบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะมันก็สามารถที่จะเลือกสีด้วยตัวเองได้เช่นกันค่ะอันนี้ด้านนี้คือเป็นสีที่เราเซฟเก็บไว้นะคะก็คือเป็น My Palette ของเรานะคะเราก็สามารถที่จะ adjust ก็คือตั้งค่าตรงนี้ตั้งค่าสีต่างๆค่ะว่าจะให้เป็นในโทนไหนนอกจากนั้นแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะเลือกสีนะคะจากไฟล์ภาพที่เราชอบนะคะอย่างเช่นเรามีภาพหนึ่งใช่ไหมคะซึ่งภาพนี้โทนสีสวยมากเราก็สามารถที่จะเอาภาพมาใส่เพื่อให้ตัวเว็บไซต์เนี่ยดึงสีนะคะจากภาพนั้นได้นะคะเราก็สามารถเลือกไปที่ pick colors from image นะคะแล้วก็หาภาพมาค่ะหรือว่าลากภาพเข้ามาก็ได้นะคะเราเลือกอันนี้ภาพนี้นะคะเป็นภาพดอกไม้ค่ะเห็นไหมคะมันก็จะขึ้นมาเราก็สามารถที่จะเลือกสีนะคะเราก็สามารถที่จะลากว่าเราอยากได้สีโทนไหนสมมติว่าอันนี้คือสีที่เราได้แล้วนะคะเราก็คลิกโอเคค่ะแล้วก็คือโทนสีที่เราเลือกไว้แต่แรกนะคะหลังจากนั้นก็คลิก export นะคะเลือกเป็น png ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คลิกขวานะคะแล้วก็ save image as นะคะแล้วก็ save ไฟล์เก็บได้เลยค่ะก็จะเป็นไฟล์สีที่เราเลือกมาจากตัวภาพนะคะที่เราชอบนะคะสามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆงานออกแบบนะคะหลังจากที่เราได้ตัวแพนโทนของสีต่างๆนะคะที่เราเซฟเก็บไว้แล้วนะคะก่อนที่จะออกแบบนะคะก็คือหลังจากที่เปิดตัวโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะคะเราก็แค่ insert ภาพเข้ามาค่ะเราก็เลือก Picture นะคะแล้วก็เลือกช่องทางที่เราได้เซฟเก็บไว้นะคะคู่สีต่างๆนะคะที่เราเซฟเก็บไว้เยอะแยะนะคะอย่างเช่นเราจะใช้คู่สีนี้ใช่ไหมคะเราก็แค่ insert เข้ามานะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถออกแบบตัววัตถุต่างๆนะคะเราก็สร้างตัววัตถุขึ้นมาค่ะถ้าเกิดว่าเราต้องการจะใส่สีใช่ไหมคะเราก็แค่ใช้ตัว eyedropper นะคะเพื่อดูดสีนะคะก็ตรง shape fill ค่ะใช้ตัว eyedropper นะคะหลังจากนั้นเราก็ดูดสีค่ะตัววัตถุนะคะก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะได้สีวัตถุนะคะตามที่เราต้องการค่ะวิธีการใช้สีนะคะก็คือไม่ยากเลยค่ะเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานต่างๆของเราได้นะคะ
สำหรับข้อที่4นะคะที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือในเรื่องของเสียงนะคะหรือว่าซาวด์นะคะนำเสนอผลงานนะคะบางครั้งเราก็อาจจะต้องใช้เป็นเสียงดนตรีหรือว่าเป็น Sound Effect ต่างๆนะคะเราก็จะมีช่องทางนะคะให้ทุกคนสามารถที่จะดาวน์โหลดเสียงนะคะมาใช้งานฟรีได้ค่ะเดี๋ยวก็คือจะแนะนำ2ช่องทางด้วยกันนะคะทางแรกนะคะก็คือ YouTube ค่ะ YouTube เนี่ยเปิดให้มีไลบรารีนะคะที่มีทั้งดนตรีแล้วก็ Sound Effect นะคะสามารถนำไปใช้ฟรีได้นะคะเพื่อให้ครีเอเตอร์นะคะของ YouTube เนี่ยสามารถนำไปใช้สร้างสรรค์วิดีโอต่างๆนะคะได้ฟรีนะคะก็อาจจะเซิร์ชว่า YouTube Library นะคะก็จะเจอ Audio Library นะคะก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีทั้งเพลงมีทั้งพวกเอฟเฟกต์นะคะต่างๆนะคะที่สามารถใช้ฟรีได้นะคะโดยสามารถดาวน์โหลดออกมาใช้ได้เลยค่ะก็จะมีให้เลือกแนวเพลงนะคะว่าจะเป็น Pop Rock Dance หรือว่าจะเป็นสำหรับเด็กนะคะเราเมื่อกี้สำหรับเด็กนะคะเราก็จะเลือกมีความสุขนะคะถ้าเกิดว่าต้องการจะฟังเสียงนะคะเราก็สามารถคลิกสามเหลี่ยมด้านหน้าได้เลยค่ะในส่วนของเอฟเฟกต์นะคะเช่นกันค่ะก็เลือกเอฟเฟกต์เสียงนะคะแล้วก็จะมีเสียงต่างๆนะคะหรือว่าเราจะเซิร์ชก็ได้ค่ะว่าต้องการจะเป็นเสียงอะไรนะคะอย่างเช่นเราอยากได้เสียงลมนะคะเราก็ลองเซิร์ชว่าเสียงวินก็อาจจะกดเพลย์นะคะเพื่อฟังเสียงได้ค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะดาวน์โหลดนะคะเราก็สามารถจะคลิกที่ดาวน์โหลดที่เสียงที่เราต้องการนะคะก็คลิกไปเลยค่ะเขาก็จะบอกว่าสามารถใช้เพลงนี้เพื่อสร้างรายได้นะคะก็แสดงว่าจะใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ค่ะก็คลิกดาวน์โหลดออกมาเลยค่ะก็เซฟไปยังไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์นะคะเพื่อเก็บไว้ก็กดเซฟค่ะก็แค่นี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าเราก็สามารถมีเพลงที่ถูกลิขสิทธิ์นะคะนำไปใช้ได้อย่างสบายใจนะคะหรือว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่สามารถเปิดให้เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์เสียงต่างๆนะคะไปใช้ได้ฟรีเช่นกันค่ะก็คือจะเป็นผู้ให้บริการรายใหญ่เช่นกันค่ะก็คือ Facebook นั่นเองนะคะปัจจุบัน Facebook ก็มีคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกวิดีโอเยอะแยะมากมายนะคะฉะนั้นเขาก็จะมีช่องทางเพื่อให้ครีเอเตอร์ของ Facebook นะคะสามารถนำเสียงไปใช้ได้ฟรีนะคะเราก็จะเซิร์ชเป็น Facebook Audio นะคะก็จะเป็น Collection เสียงของ Facebook ค่ะก็จะเป็น Facebook Creator Studio นะคะก็จะมีคล้ายๆกับตัว YouTube Library นะคะก็จะเป็นตัว Audio เหมือนกันนะคะก็สามารถฟังเสียงของซาวนั้นๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะคลิกดาวน์โหลดนะคะข้างหน้าค่ะแล้วก็เซฟเก็บไว้นะคะเป็นไฟล์เสียงของเราได้นะคะนำไปใช้งานในโอกาสต่างๆได้นะคะนอกจากนั้นแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะให้สามารถนำไปใช้ได้เช่นกันค่ะซึ่งตัว Creator Studio เนี่ยของ Facebook เนี่ยก็จะคล้ายๆกับของ YouTube นะคะก็คือสามารถที่จะเลือกประเภทนะคะแนวของเสียงได้นะคะว่าต้องการอยากให้เป็นโทนไหนนะคะเลือกอารมณ์ของเพลงได้นะคะว่าอยากให้หรือเลือกได้แม้กระทั่งความยาวนะคะว่าต้องการให้เป็นมากกว่ากี่นาทีกี่วินาทีนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าสะดวกสำหรับผู้ที่ต้องการนำไปใช้งานเป็นอย่างมากนะคะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะแนะนำ2ช่องทางนี้นะคะเพื่อให้ทุกคนนะคะสามารถนำเสียงนะคะไปใช้ได้อย่างถูกลิขสิทธิ์ค่ะก็จะได้เห็นได้ว่าทั้งหมดทั้ง4ช่องทางนะคะที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะทั้งการดาวน์โหลดฟอนต์นะคะหรือว่าตัวอักษรนะคะมาใช้งานหรือว่าจะเป็นภาพประเภทต่างๆนะคะหรือแม้แต่กระทั่งสีนะคะพาเลตสีต่างๆนะคะเพื่อนำมาใช้เป็นตัวอย่างในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะหรือว่าจะเป็นไฟล์เสียงเองนะคะทุกอย่างเนี่ยก็จะมีช่องทางที่สามารถเปิดให้ใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะฉะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกกับการสร้างสรรค์ผลงานนะคะแล้วก็สามารถนำช่องทางต่างๆนี้ไปใช้ประโยชน์ได้
อีกมากมายนะคะ จริงๆแล้วเราจะมีเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยค่ะที่เป็นช่องทางให้สามารถนำไปใช้งานได้ฟรีนะคะ อีกหลากหลายนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะใส่ชื่อของเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ไว้ในส่วนของทรัพยากรเพิ่มเติมนะคะถ้าเกิดว่าใครที่จะสามารถจะดูเพิ่มเติมนะคะอย่างเว็บไซต์อื่นๆนะคะก็สามารถเข้าไปคลิกในลิงก์ตรงนั้นได้นะคะเดี๋ยวจะแยกไว้ให้ค่ะหลังจากนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนเตรียมทุกอย่างนะคะเพื่อที่เราจะไปสนุกกันในการสร้างสรรค์ผลงานในตอนต่อๆไปค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ